คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของซีรีส์สงครามส่งด่วนตัดเป็นขยับว่าคุณรู้หรือไม่ครับว่ากว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้องใช้เวลามากกว่า 4 ปีในการสร้างหาสถานที่มากกว่า 100 โลเคชั่นเพื่อให้ได้ 7 ตอนสุดเดือดและมีทุนสร้างสูงถึง 140 ล้านบาทในขณะเดียวกันครับโลเคชั่นที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยมีทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดป่าดอยทะเลถนนที่ต้องปิดโรงแรมหรูโกดังที่ต้องเซตและที่เจ็บปวดสำหรับทีมงานนะครับบางครั้งเนี่ยบางโลเคชั่นก็ไม่สะดวกให้ถ่ายทำแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันก็มีคนมาเช่าแล้วหรือติดคิวถ่ายซ้อนกับงานอื่นแต่สุดท้ายครับวิธีแก้ปัญหาของทีมงานก็คือหาใหม่ครับ ตัวละครที่หานักแสดงยากที่สุดก็คือกรุยเจียครับเพราะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนที่สุดต้องพูดจีนคล่องพูดไทยไม่ชัดบุคลิกแบบคนจีนที่ทำงานแบบจริงจังครับดูตั้งใจพูดจาโผงผางหน่อยด่าแล้วคนต้องไม่เกลียดซึ่งบทบาทนี้เกิดจากการที่ตัวของผู้กำกับหรือพี่ไก่ของเราเนี่ยได้เห็นคลิปจากรายการ Take Me Out Thailand แต่ผมคิดว่าอาจจะมีหลายคลิปครับที่เขาเห็นนั่นจึงทำให้พวกเขาได้พบกับดร.พลังโลกศิลป์เพชรเม็ดเอกของซีรีส์กล่องพัสดุที่เห็นในซีรีส์ครับมีมากกว่า 70,000 ใบพัสดุที่ห่อส่งอีก 1,000 ชิ้นใช้ทีมงานผลิตกล่องกว่า 3 เดือนครับและใช้แรงงานคนเฉพาะงานนี้เลยนะกว่า 50 คนเลยครับเหตุการณ์ 11.11 มีรถมอเตอร์ไซค์ส่งของทั้งหมด 120 คันในซีรีส์จะมีเทพกวนอู 3 ที่อยู่กับคนที่มีอำนาจต่อสันติถึง 3 คนครับ 1. ในสำนักงานเฮียเหมิงซายครับ 2. ในห้องทำงานของคณิน 3. นะครับในตึกบ้านของเสียเจียงที่จีนครับซึ่งเทพเจ้ากวนอูในบ้านของเสียเจียงมีความสูงถึง 450 เซนติเมตรครับและผมอยากจะกระซิบบอกว่าฉากนี้ครับถูกเซตอัพขึ้นที่ไทยไม่ได้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ เพียง 2 เดือนครับไอซ์สื่อพระเอกของเรื่องครับที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนเลยครับก็สามารถพูดภาษาจีนได้คล่องเพราะเป็นการสอนจากเราซื้อปัน extension Chinese ครับทุกตัวละครหลักล้วนมีมิติครับและเรื่องที่พร้อมจะเซอร์ไพรส์คนดูแบบคาดไม่ถึงอยู่เสมอครับไล่ตั้งแต่สันติที่ไม่รู้ว่าชีวิตของเขาจะสันติกี่โมงส่วนเสี่ยวอยู่ตัวละครที่จะแสดงให้เห็นถึงหัวใจอันแข็งแกร่งที่มั่นคงต่อความรู้สึกและเป้าหมายของตนเองรุยเจียมนุษย์ผู้ผงผางหยาบคายและป่าเถื่อนแต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ให้เห็นถึงหัวใจของผู้ชายคนหนึ่งครับที่รักลูกน้องของตัวเองมากแค่ไหนแม้ว่าตัวเองจะถูกทรยศก็ตามครับอีกฝั่งครับอย่างคณินและเคนสองพ่อลูกเจ้าสัวที่ทุกการเดิมพันของพวกเขาจะนำพาสองพ่อลูกคู่นี้ไปถึงจุดพลิกผันได้ขนาดไหนไม่รู้ครับแต่สุดท้ายครับพวกเขาก็จะทำให้ผู้ชมได้เห็นถึงจุดหนึ่งของคนคนหนึ่งครับที่สร้างทุกอย่างขึ้นจากศูนย์กับอีกคนที่ก็เริ่มทุกอย่างจาก 1,000 ครับและสุดท้ายครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับถือว่าเป็นสีสันจริงๆคือนักแสดงสมทบที่การันตีเลยว่าจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้อย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะไอ้กุ้งคนนี้เด็ดจริงๆ ความสมจริงคือสิ่งที่สำคัญเพราะนักแสดงจะแสดงได้ดีเขาต้องเชื่อว่าเซตติ้งคือบ้านของเขาจากคำบอกเล่าจากหนึ่งในทีมงานออกแบบฉากครับสำหรับเซตอัพหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในตัวซีรีส์ตัวของผู้กำกับเนี่ยต้องการให้มันสมจริงในระดับหนึ่งครับนั่นก็คือสัก 75% ก็พอครับนั่นก็เพราะว่าต้องการให้คนดูทั่วไปเนี่ยดูเข้าใจได้ไม่ให้มันดูประหลาดจนเกินไปให้พอหาเหตุผลของการมีอยู่ของสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุกต่างๆที่เกิดขึ้นในซีรีส์ครับก็ต้องมาช่วยกันปรับช่วยกันดูว่าถ้าเดฟหรือก็คือ developer เนี่ยเห็นแล้วเขาเก็ตในขณะเดียวกันครับก็ต้องให้คนดูทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจด้วยว่าที่เขาพูดกันเนี่ยมันคืออะไรหรือแม้แต่ฉากในโรงแรมอลิซาเบธครับก่อนที่มันจะออกมามีหน้าตาแบบในซีรีส์มันถูกดีไซน์ออกมาแบบที่เรียกได้ว่ามันดูปลอมไปหมดเลยครับจนสุดท้ายครับก็ถูกสั่งแก้ไขจนออกมาในหน้าตาแบบที่มันควรจะเป็นเพราะมันต้องเป็นห้องที่สื่อถึงสตาร์ทอัพไฟแรงครับต้องมีความมั่วสุมนิดหน่อยและมันก็ต้องมีการแปะโพสต์อิทนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับอีกฉากครับอย่างฉากเหมืองทรายเนี่ยก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับส่วนป้ายเหมืองทรายซึ่งเป็นป้ายขนาดใหญ่ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่องมหาลัยเหมืองแร่ซึ่งเป็นหนังของพี่เก้งจิระมาริกุลครับซึ่งพี่เขาก็เป็นผู้อำนวยการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับและไฮไลท์สำคัญที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับเพราะมันคือหัวใจหลักของเรื่องราวทั้งหมดนั่นก็คือโกดังทันเดอร์ผู้กำกับเนี่ยแกมีความคิดเห็นกับฉากนี้ว่ามันต้องครบวงจรสามารถใช้งานได้จริงพอดูแล้วต้องให้คุณดูเชื่อว่านี่แหละคือโกดังสินค้าทันเดอร์จริงๆ
และสุดท้ายเราก็ได้โกดังแบบที่เราเห็นในซีรีส์นั่นแหละครับซึ่งมันก็ดูสมจริงแหละ Easy Express ในซีรีส์สงครามส่งด่วนนั้นมีชื่อนี้ทำขนส่ง Express อยู่จริงๆแต่เป็นบริษัทขนส่งของไปต่างประเทศครับชื่อ Easy Express และแน่นอนครับว่า Easy Express ของจริงเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวซีรีส์เช่นกันครับอันนี้ก็อย่าจริงจังจนเกินไปครับซีรีส์ก็คือซีรีส์ CEO CFO CTO คืออะไร CEO คือผู้นำองค์กรกำหนดทิศทางให้กับบริษัทและกลยุทธ์ตัดสินใจเรื่องสำคัญครับ CFO ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินครับควบคุมการเงินทั้งหมดรับผิดชอบความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเงินของบริษัทครับหน้าที่หลักๆของเขาก็คือการวางแผนวิเคราะห์ทำงบประมาณครับบริหารความเสี่ยงและสภาพคล่องทางการเงินครับตัดสินใจการลงทุนและหาเงินทุนหล่อเลี้ยงบริษัทเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินช่วยให้บริษัทมีกำไรนั่นเองครับ CTO ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีเขาคือผู้นำที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยขับเคลื่อนองค์กรครับและธุรกิจของเราหน้าที่หลักๆของเขาก็คือดูแลระบบเทคโดยรวมขององค์กรครับสำรวจหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาครับปรับใช้กับองค์กรช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนบริษัทด้วยเทคโนโลยีและอันนี้ผมก็ต้องขอชื่นชมครับเป็นอีกหนึ่งออริจินอลซีรีส์ของไทยครับที่ขึ้นเป็นอันดับ 4 ของโลกที่มีผู้ชมมากที่สุดบน Netflix ครับในหมวดซีรีส์ภาษาต่างประเทศนั่นเองพ่อสร้างลูกใช้หลานทำพังมันมีความหมายว่าอะไรซึ่งคนที่พูดก็คือปีเตอร์หนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Easy Express และมันก็คือสุภาษิตจีนนั่นเองครับในความหมายมันก็คือรุ่นพ่อแม่สร้างเพราะพวกเขาเริ่มจากศูนย์พวกเขารู้ว่ากว่าจะได้มาแต่ละบาทมันเหนื่อยมากแค่ไหนรุ่นลูกใช้พวกเขาเกิดมาจากความสำเร็จของพ่อแม่มั่งคั่งมั่งคงไม่ลำบากพวกเขาจึงใช้ทุกอย่างที่ได้มาด้วยความเคยชินครับจนบางครั้งก็ลืมคิดไปว่าสิ่งที่ได้มาง่ายไม่ได้แปลว่ามันจะไม่หมดรุ่นหลานทำพังพวกเขาโตมาก็มาพร้อมกับความสบายไม่เข้าใจคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่เมื่อไม่รู้ที่มาก็ไม่รู้วิธีรักษาพอจับอะไรไม่มั่นก็เผลอทำลายด้วยความไม่รู้นั่นเองครับเทสาเก เทสาเกจนล้นแก้วสื่อถึงอะไรท่าทีแบบนี้บนโต๊ะเจรจาธุรกิจของคนจีนคือการแสดงท่าทีไม่รับแขกครับและถือเป็นการจบการสนทนาโดยสมบูรณ์นั่นก็เท่ากับว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีความหมายที่จะเสียเวลากันอีกต่อไปเนคไทคุณเลิกกาแฟพ่อคุณไม่เตือนหรอชัดเจนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับมันก็คือการด่าเคนว่าเป็นคนที่สะเพร่าชะล่าใจปล่อยให้มีจุดด่างพร้อยชัดเจนแม้แต่คนใกล้ตัวอย่างคนเป็นพ่อก็ยังไม่ทันสังเกตเห็นซึ่งถือเป็นการตอกหน้าเจ้าสัวไปอีกหมัดว่าเรื่องผิดพลาดขนาดนี้คนเป็นพ่อทำไมถึงปล่อยให้เกิดขึ้นได้แต่สุดท้ายครับในตอนจบเคนก็เปลี่ยนประโยคนี้ใหม่ว่าพ่อสร้างลูกใช้และลูกทำพังเพราะนี่คือบทเรียนราคาแพงของเคนนั่นเองครับใครเขาแดกชาน้ำแรกวะโง่ชิบหายมันคืออะไรการดื่มชาจีนถ้วยแรกมักไม่ดื่มกันครับเพราะเชื่อว่าเป็นน้ำล้างหรืออุ่นใบชาวอร์มอัพความชื้นขยายใบที่แห้งหงิกเตรียมพร้อมสำหรับการชงชารสชาติเข้มข้นขึ้นและเริ่มปล่อยสารสำคัญภายในออกมาครับในครั้งต่อไปน้ำแรกจึงถือเป็นน้ำล้างฝุ่นหรือสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบชาออกครับแม้จะอวดขมว่าใบชาชั้นเลิศโชว์เครื่องชงหรูแต่การเสิร์ฟน้ำชาแรกให้กับคู่เจรจาทางธุรกิจเนี่ยจึงเปรียบเสมือนคนไม่มีประสบการณ์การดื่มชาจีนหรือไม่ก็คงไม่ชอบขี้หน้ากันนั่นแหละครับถึงทำกันแบบนี้ปริศนาไม่ขีดไฟกับไฟแช็กในซีรีส์มันสื่อถึงอะไรย้อนกลับไปที่ต้นแบบของเรื่องราวของซีรีส์ครับอย่างคุณคมสันแซ่ลีได้เล่าไว้ว่าตีเล็กมึงรู้ไหมทำไมกล่องไม้ขีดไฟเขย่าแล้วถึงมีเสียงเพราะด้านในมันไม่มีของไงมันถึงเสียงดังไอคนที่มันมีของจริงอ่ะมันไม่มีเสียงแล้ววายที่มึงพูดว่าดีนักดีหนาเนี่ยขอบอกเลยว่ารสชาติมันเหี้ยมากและแน่นอนครับว่ามันคือบทเรียนสำคัญในเรื่องราวของคุณคมสันเพราะเมื่อมองย้อนกลับมาสาเหตุที่สันติใช้ไม้ขีดไฟเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่มีของจริงๆครับเขาจึงต้องไปยืมไฟแช็กจากคนที่ตั้งแต่เกิดมาเขาก็มีไฟแช็กใช้แล้วนั่นก็คือเคนนั่นเองครับรูจิยะตัวจริงด่าเก่งกว่าในซีรีส์แน่นอนครับ1,000,000%คอนเฟิร์มโดยคุณคมสันเองถ้าลีนุกอยู่ในโลกของความเป็นจริงเธอจะมีความผิดฐานเอาข้อมูลของบริษัทซึ่งเป็นข้อมูลลับเฉพาะที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้และยังเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ไปให้กับคู่แข่งการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบความลับทางการค้า2545ในมาตรา 33การเปิดเผยความลับทางการค้าของผู้อื่นให้เป็นที่รุ่งรู้ไม่ว่าโดยเจตนากลั่นแกล้งให้ได้รับความเสียหายในการประกอบธุรกิจ
และไม่ว่าจะกระทำโดยวิธีการใดๆต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโดยเจ้าของความลับทางการค้ายังมีสิทธิ์ฟ้องเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้อีกด้วยทั้งนี้การกระทำอื่นใดที่ลีนุกได้ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายอาจมีความผิดทำให้เสียทรัพย์และถูกฟ้องร้องทางคดีได้อีกเช่นกันครับแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าฉากเปิดตอนที่พระเอกขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของนั้นจริงๆแล้วไปส่งของให้กับเจ้าโสคณินในตอนที่ 4ซึ่งกล่องใบนั้นจ่าหน้า2ว่านักศึกษาคณะเหมืองทรายแถมข้างในเนี่ยยังมีขวดโหลที่บรรจุแมลงวัน1 ตัวอยู่ข้างในอีกด้วยเป็นการกัดแบบแสบๆของสันติที่เคยโดนดูถูกว่าเขาก็เป็นเพียงแค่แมลงวันตัวหนึ่งวิธีการเปิดเรื่องแบบนี้คือ in medias resซึ่งเป็นวลีภาษาลาตินเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องที่เริ่มต้นจากช่วงกลางของเหตุการณ์เพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมและสร้างคำถามว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมชายคนนี้ถึงแค้นได้ขนาดนี้การที่คณินกรุ๊ปจับมือกับทุนจีนและเพิ่มทุน10 เท่าเพื่อลดบทบาทสัดส่วนของสันติจาก 19% มาเป็น 1.9% ถือเป็นเกมเตะผู้ถือหุ้นเดิมออกอย่างถูกกฎหมายเพราะการที่อีกฝั่งถือ 98.1% ทำให้สันติไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะไรได้อีกเลยดังนั้นสัดส่วนของการถือหุ้นและอำนาจต่อรองพื้นฐานที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้ก็คือถือมากกว่า 25% ปกติเอาไว้บล็อกโหวตครับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆของกิจการเช่นการยกเลิกกิจการการลดทุนการเพิ่มทุนแปลว่าถ้าสันติอยากมีสิทธิ์ในการบล็อกโหวตการเพิ่มทุนของคณินกรุ๊ปยังไงสันติก็ต้องถือหุ้นมากกว่า 25% แต่พอเรื่องนี้ถือหุ้นแค่ 19% ก็เอ็นเกมครับ ซวยไปถือมากกว่า 50% มีสิทธิ์อนุมัติมติสำคัญทั่วไปของบริษัทครับเช่นการแต่งตั้งกรรมการคุมบอร์ดแต่งตั้ง CEO ซึ่งถ้าหันมามองการแบ่งหุ้นใหม่ใน Thunder Express ครับสันติเลยมีอำนาจในการจัดการตรงนี้แบบเต็มๆครับถือหุ้นมากกว่า 75% ถือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสามารถแก้ไขข้อบังคับต่างๆของบริษัทได้และอนุมัติมติพิเศษได้หมดเพราะฉะนั้นคนที่ถือหุ้นมากกว่า 75% ก็เหมือนคนที่คุมทิศทางของบริษัททั้งหมดนั่นเองครับเพราะถ้าเรียกเสี่ยวอยู่ในกองมันคงติดเลทเกินกว่าจะทำงานได้ซึ่งจริงๆแล้วคำแปลของชื่อนางเอกมีความหมายที่ดีมากนะครับถ้าอ่านถูกต้องว่าเสี่ยวอยู่ซึ่งก็คือฝนยามเช้าแต่เพื่อให้ทุกอย่างรันไปได้อย่างไม่ต้องติดขัดอะไรเนี่ยการเรียกชื่อแบบภาษาจีนแบบนี้มันก็คงยากสำหรับบางคนแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยและไม่ให้ติดเลทมากเกินไปด้วยทีมงานจึงตกลงกันว่าจะให้เรียกชื่อนางเอกไปเลยว่าเสี่ยวอยู่เพื่อลดความเสียวภายในกองนั่นเองครับเพราะคงไม่มีใครอยากได้ยินเทคต่อไปว่าจากต่อไปถ่ายเสียวอยู่นะจ๊ะตั้งแต่ตอนที่ 4คำว่า Thunder Express ของบริษัทที่อยู่หน้าโกดังก็ไม่ถูกแก้ไขเติมตัว H เข้าไปอีกเลยจนถึงตอนสุดท้ายพอมาอ่านดูดีๆมันก็อ่านว่า Thunder รู้ไหมครับว่าถ้าเราหยุดคลิปในนาทีที่ 52.12 ของตอนที่ 4เนี่ยเราจะได้เห็นความลับของหนอนคนหนึ่งครับที่กำลังถ่ายคลิปเผากล่องกระดาษอยู่นั่นเองครับเนียนเลยนะไอ้หนุ่มขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงทุกอย่างที่ผมนำมาใช้จากทุกเพจและทุกช่องทางนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้กับช่องคอหนังมีเราเรียกกันหลังคำว่าขอปีพุทธศักราช 2515 ณ จังหวัดกาญจนบุรีเกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวเมื่อเด็กสาวเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตไม่มีหลักฐานยืนยันและไม่รู้อะไรสังหารเธอแต่มีสิ่งปริศนาหนึ่ง